นนี้ก็คืออุด้งเคอรี่นาร่านะคะจริงๆก็ต้องบอกว่ามันเป็นคาโบนาร่านั่นแหละเพียงแต่ว่าเราเพิ่มความน่าสนใจให้กับคาโบนาร่านิดหนึ่งด้วยการเติมก้อนผงกะหรี่ลงไปนะคะเส้นจะเลือกใช้เส้นอุด้งนะเพราะว่ามันจะค่อนข้างเข้ากันกับแกงกะหรี่นะคะแล้วก็ถ้าช่วงที่ต้มเส้นนะคะให้ตักน้ำต้มเส้นมาผสมกับวิปปิ้งครีมด้วยเวลาที่เราใส่ครีมลงมาในซอสอะค่ะมันก็จะช่วยให้ครีมมันไม่แตกตัวนะคะวิธีทำก็เอาแฮมจี่ก่อนค่ะแล้วก็ผัดเบคอนค่ะเราใช้มันจากเบคอนไปเลยนะผัดกับหัวหอมถ้ามีแฮมเหลือก็ใส่แฮมลงไปด้วยใครชอบเห็ดก็ใส่เห็ดลงไปค่ะพอผัดทุกอย่างเข้ากันดีเราก็เทวิปปิ้งครีมที่ผสมกับน้ำต้มเส้นลงไปค่ะใส่ให้เจิ่งหน่อยนะเพราะว่าก้อนผงกะหรี่มันจะทำให้ซอสข้นขึ้นใส่ก้อนแกงกะหรี่กับผงกะหรี่ลงไปค่ะจะใช้ผงกะหรี่แบบเผ็ดมากเพื่อเพิ่มรสชาติแล้วก็ตัดเลี่ยนนะคะก็ผสมลงไปเสร็จแล้วก็เส้นอุด้งลงไปคลุกถ้าสมมติว่าใครที่ใช้เส้นลงมาคลุกกับซอสเสี่ยงจ๋าค่ะจะต้มเส้นแค่6 นาทีเนาะ พ
หลังจากนั้นก็ประดับประดากันไปตามใจเลยจะใช้แฮมใช้ไข่แดงเพื่อเพิ่มความข้นของซอสแล้วก็มอสซาเรลล่าชีสเพื่อเพิ่มความยืดนะแต่ว่าถ้าเผามันจะหอมมากเลยนะเผาไหมคะเผาสักนิดนึงดีไหมคะเชิญค่ะดิฉันมีหน่วยเผามานิดหนึ่งคุณฉันกลัวเหมือนกันนะฟังเสียงก่อนมาจีลงไปเลยค่ะปุดแล้วค่ะเริ่มปุดเยี่ยมเลยค่ะอีกนิดนึงค่ะอีกนิดมาทางนี้หน่อยค่ะสวยงามขอบพระคุณมากค่ะมันหนุ่มคุณน้องเจ๋งมากเลยคราวเนี้ยคือรสกะหรี่มันละมุนเลยอะรสกะหรี่ไม่ถูกว่ารสกะหรี่มันละมุนจริงๆรสมันละมุนมากแล้วพอชีสที่เผาไปอะมันหอมที่มันอร่อยเพราะว่าตอนเผาชีสปะถ้าพี่สบายใจหนูก็โอเคนะถ้าเขาไม่มีเครื่องอันนี้ล่ะซื้อที่ไหนหรอ My Life is Store ขายของดีด้วยใช่